วัสดีค่ะสาวเมืองพะรอค่ะเมืองจัดพี่น้องตำข้าวปุ้นกินกับปลาหมึกกับกุ้งค่ะอู้ตาแซ่บพี่น้องมันนี่กินเส้นจ้ะมึงดูข้าวปุ้นมึงดูนะเส้นเหนียวๆนุ่มๆมันน่าประแดกพูดอ่ะน่านัวๆจ้ะกินกับกุ้งนี่กุ้งลวกย่างนี้จ้ะกุ้งสะดุ้งจ้ะอืมอือหืออืมแซ่บค่ะจะไปน้องอืมหนวดปลาหมึกทำยังไงเลยโอ้แซ่บพังอยากกินตะบักสมมองด้วยจ้ะพี่น้องอืมอืมนัวปลาแดกแซ่บพักอุ้งอุ้งสะดุ้งอืมเสียงกระปุ่นอืมอืมปลาหมึกคำใหญ่ๆเลยผักสดจ้ะกระหลำกุ้งพี่น้องมันเส้นกระปุ่นโอ้เหนียวนุ่มจ้ะเส้นใส่พอดีไซส์เอสอืมแซ่บพักพี่น้องหน้าปลาแดกนัวขอบคุณหลายๆจ้า